ฮัลโหลฮัลโหลน้องๆสวัสดีค่ะวันนี้ครูแก้วมีเพื่อนนะคะเป็นเจ้าแมวน้ำอุ๋งอุ๋งของเด็กๆจะไม่มีสื่อการสอนตัวนี้นะคะไม่เป็นไรแต่น้องๆจะมีอะไรสตรอเบอรี่เพียบเลยจานก็ไม่มีค่ะครูแก้วไม่เป็นไรค่ะเข้าครัวแล้วก็เอาจานคุณแม่มาเลยค่ะครูแก้วว่าคุณแม่อนุญาตนะลูกนะวันนี้น้องๆเอาสตรอเบอรี่มาอย่างเดียวเลยนะคะเอาสตรอเบอรี่ตามรูปเนี่ยนะคะวางไว้ข้างหน้าเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเอาแม่น้ำอุ๋งอุ๋งตัวเนี้ยมาฝึกอ่านกันนะคะไม่ต้องกลัวนะน้องๆไม่เป็นไรนะดูตามจอครูแก้วเอาแค่สตรอเบอรี่และความตั้งใจพกมาให้เต็มกระเป๋าเลยวันนี้ไม่มีกระเป๋าค่ะครูแก้วไม่มีกระเป๋าไม่เป็นไรลูกเอาความมั่นใจใส่ตัวมาแล้วพร้อมออกเสียงกับครูแก้วโอเคไหมเดี๋ยวเราจะฝึกสะกดไปพร้อมกันค่ะวันนี้นะลูกจะเป็นเสียงยาวเสียงอีอย่างเดียวเลยแต่มีคำศัพท์หลายคำมากๆเลยนะคะเราฝึกไปด้วยกันนะโอเคเด็กๆจะต้องรู้จักที่จะพูดตามเยอะๆด้วยนะวันนี้เดี๋ยวเราจะมีเพื่อนนะคะที่มาคอยกระโดดดึงแน่คนนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะถือลูกท้อมาด้วยถือลูกพีชนะลูกพีชหรือลูกท้อไม่รู้นะแต่ว่าวันนี้เนี่ยถือไปก็กระโดดไปกินสตรอเบอรี่ไปได้เยอะเลยโอเคนะมาดูคำแรกนะคะเดี๋ยวแกขอขยายนิดนึงเห็นฝั่งนี้ไหมดูเอานี้นะเอานี้นะคำแรกนะคะขยายตูมโอ้โหอะไรจะใหญ่ขนาดนี้เนี่ยโอเคนะวันนี้มาหลายคนเลยเป็นทีมเบสบอลค่ะพอเขาเล่นเป็นทีมกีฬาที่เล่นเป็นทีมลูกฟุตบอลเบสบอลวอลเลย์บอลโหเยอะมากเลยนะเพราะฉะนั้นทุกคนที่อยู่ในฝั่งเดียวกันที่เล่นด้วยกันเราเรียกว่าทีมนะคำว่าทีมภาษาไทยเราก็ใช้บ่อยมากนะภาษาอังกฤษสะกดยังไง TEAM พอเราเห็นปุ๊บเราก็จะแบบเทมว่าเทมไม่ใช่นะลูกนะเวลาเห็นเนี่ยเข้าหลังอะไรนี่ไงครูแก้วแยกจานไว้ให้แล้วนะคะพวกนี้คือครูแก้วแยกไว้ให้แล้วว่ามี3จานแปลว่าออก3เสียงเสียงที่1ออกเสียงเสียงที่2ตัวหนังสือ2ตัวแต่ออกเสียงเดียวและเสียงที่3เป็น ending sound บางจานมีบางศัพท์มี4จานด้วยเอานี้ก่อนอันนี้มี3จานแปลว่า1จานออก1เสียงทีมโอเคถ้าน้องๆยังผสมคำไม่ได้นะคะบอกคุณแม่ว่าให้บอกกูแก้วโอเคนะเพราะว่าการผสมคำมันจะอยู่ในเลเวลที่1ลูกอันนี้เป็นเลเวลที่2นะถือว่าเราผสมคำเป็นแล้วแต่ว่าเราจะผสมคำที่ยากขึ้นโอเคนะคะมาอย่างแรกเลยสิ่งที่เราต้องสังเกตเลยว่าจะรู้ได้ยังไงคะว่าตัวไหนออกเสียงตัวไหนไม่ออกเสียงมานี่เลยศัพท์ตัวแรกนะคะ E กับ A เข้าหลังอะไรจำได้ไหมสระเพื่อนซี When two owls go walking the first one does the talking and the first vowel says name the name is E ตัว A ไม่ออกเสียงแล้วนะคะเพราะว่าให้เพื่อนคนแรกเนี่ยออกเสียงเท่านั้นโอเคนะเพราะฉะนั้น E กับ A อยู่ด้วยกันตัวอะไรออกเสียงคะตัว E นะเพราะฉะนั้น the T said the M say t e team e ตัวนี้ไม่ออกเสียงเป็นเสียงโฟนิกส์แล้วนะคะเพราะว่า when two owls go walking the first one does the talking and the first vowel says name the name is e นะเขาจะไม่ออกเสียง ละเขาจะเป็น t e team well done เก่งมากๆคราวนี้นี่เลยคำนี้ ทีมนะคะน้องๆหาสตรอเบอรี่มาวางก่อนใครวางไม่ทันไม่เป็นไรกดพอสวิดีโอไว้ก่อนได้เลยค่ะถ้าใครเริ่มวางแล้วนะคะเรามาอ่านไปพร้อมกันมาน้องจะกระโดดแล้วนะพร้อมยังทีมโอเคอีกทีนึงนะน้องบางตัวหนังสือแล้วคะลูกagainนะทีมโอเคแปลว่าทีมโอเค แปลว่าทีมแปลว่ากลุ่มนะเป็นฝั่งเดียวกันนะลูกนะบางทีภาษาไทยก็ทับศัพท์น้องแมวน้ำมาอยู่ในจานเลยค่ะแปลว่าเราอ่านเสร็จแล้วโอเคนะพร้อมอ่านคำต่อไปยังคำนี้น้องขยายก่อนน้องโอเคนะ
ขยับให้น้องหน่อยนะคะน้องตัวโตค่ะโอเคมาคำนี้ครูแก้วขยับให้ก็ได้โอเคเห็นแพทเทิร์นเดิมเลยไหม EA นะร้องเพลงไปด้วยกันนะคะเด็กๆ1 2 3 When two owls go walking the first one does the talking and the first vowel says name the name is E ออกเสียง E เลยนะคะตัว A ไม่ออกเสียงแล้วนะอยู่ในจานเดียวกันเห็นไหมออกเสียงเดียวถึงจะเป็น vowel 2 ตัวก็ออกเสียงเดียวดูนะมาตัวแรกนะคะ the L say E ออกเสียง E the D say the D say every letter make a sound the D say lead lead well done lead คืออะไรคะลูกศรชี้ปักมาที่หัวน้องคนแรกเลยจิ้มมาเลยโหยมีอะไรหล่นใส่หัวไหมคะไม่ใช่ลูกเขาชี้คนแรกว่าเดินนำเพื่อนคำว่าเดินนำเพื่อนคือ lead เช่นคำว่า I'll lead you the way วันนี้ฉันจะเดินนำ I'll lead you to my homeเดี๋ยววันนี้จะพาไปที่บ้านฉันก็จะเดินนำมีเพื่อนอีก2 คนเราก็เดินนำได้ก็เรียก lead มีเพื่อนอีก100 ล้านคนเราก็เรียก lead เหมือนกันเพราะเรานำคนแรกโอเคเพราะฉะนั้นน้องๆจะเห็นคำว่าอันนี้ lead ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเป็นผู้นำเป็นหัวหน้าห้องเราก็จะบอกว่า leader แปลว่าเป็นผู้นำเห็นไหมภาษาอังกฤษนะถ้าเรารู้คำหนึ่งมันก็ขยายรู้ได้เยอะเลยพาน้องกลับไปนั่งที่ก่อนนะคะแปลว่าเราสะกดเสร็จแล้วโอเคนะคำต่อมาคำโน้นโอเคถ้าน้องๆไม่ทันนะวางสตรอเบอรี่ไม่ทันเลยเดี๋ยวกลับมาก่อนขอวางสตรอเบอรี่ก่อนค่ะครูแก้วโอเคได้เลยวางสตรอเบอรี่แล้วฝึกอ่านทีละคำไปด้วยกันค่ะครูแก้วรอไม่ใช่ต้องกดพอสก่อนกดพอสก่อนนะแล้วเอาสตรอเบอรี่วางแล้วฝึกอ่านโอเคนะคะถ้าทำแล้วเดี๋ยวครูแก้วขึ้นคำต่อไปเลยโอเคนะคำว่า beads วันนี้มีกี่จานให้ดูก่อนมีกี่จานลองนับสิคะวันนี้ครูแก้วมีทั้งหมดข้างบนอย่างเดียวมี4จานโอเคนะเพราะอะไรครูแก้วต้องมีจานเผื่อตัว S ด้วย beads แปลว่าลูกปัดครูแก้ววันเนี้ยมันมีตั้ง3ลูกเนี่ยเพราะฉะนั้นต้องเติม s ด้วยภาษาอังกฤษเป็นอย่างนี้ลูกภาษาไทยเนี่ยถ้าบอกว่าลูกปัดลูกเดียวเราก็ใช้ว่าลูกปัด10ลูกก็ยังลูกปัดภาษาไทยไม่เติม s ครูแก้วคะหนูมีลูกปัด10ลูกค่ะ ไม่ต้องลูกปัดนะลูกปัดเฉยๆโอเคแต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษคำนามต้องเติม s ทันทีเลยเป็นการบอกว่ามีเยอะกว่า1จ้าโอเคเช่นนี้1 2 3 3 beats ต้องเติม s เพราะฉะนั้นครูแก้วก็เลยมีทั้งหมด4จานจ้ะโอเคอันแรกร้องเพลงไปด้วยกันนะคะ the bee say ba the bee say ba every letter make a sound the bee say ba โอเคนะอันนี้ล่ะคะ When two owls go walking the first one does the talking and the first vowel says name the name is E ยาวๆไปเลยนะคะเพราะฉะนั้นตัว A ไม่ออกเสียงแล้วนะอยู่จานเดียวกันอย่าทะเลาะกันให้พี่ E ออกเสียงตัวเดียวนะลูกนะโอเคนะไม่ทะเลาะกันนี่โอเคจานเดียวคือ1เสียง B ออกเสียง B จานนี้ออกเสียง E the D say D S ออกเสียงใครออกเสียงเสผิดS ออกเสียงผิดแล้วยังไงก็ครูหนูว่าอ่านออกใช่แต่ว่าน้องบางคนค่ะลูกถ้าออกเสียงเสเมื่อไหร่แปลว่าเขาจะผสมคำลำบากมากนะเพราะฉะนั้นอันนี้เราก็จะอ่าน b e d b e d b e d แล้วก็อ่านเร็วๆ b e d b e d b e d beats เห็นไหม beats แปลว่าลูกปัดนั่นเองน้องๆคนไหนนะคะอยากจะวางสตรอเบอรี่พอสวิดีโอไว้อีกเช่นเคยนะคะแล้วเอาสตรอเบอรี่วางโอเคนะแล้วก็อ่านไปด้วยร้องเพลงทุกตัวเลยนะคะพอสวิดีโอได้ไปต่อ
คำต่อมาค่ะเด็กๆอันสุดท้ายละอันไหนอ่ะมันสลับที่กันเดี๋ยวครูแก้วสลับที่อันนี้อ่านแล้วอันนี้ยังไม่ได้อ่านค่ะครูแก้วโอเคครับมาขยายก่อนเอาน้องไปแปะข้างบนน้องไปแปะข้างบนก่อนคำนี้ค่ะนี่ leash โอเคคือสายจูงหมาหรือแปลว่า he is on the leash แปลว่าน้องเนี่ยถูกจูงอยู่ก็ได้ on the leash ก็ได้เหมือนกันนะคะคราวนี้ครูแก้วค่ะมีทั้ง5ตัวครูแก้วมี3จานเองทำไมคะเนี่ยเพราะว่าดูจานแรกอันนี้ง่ายนะร้องเพลงพร้อมกัน When two owls go walking the first one does the talking and the first vowel says name the name is E ครูแก้วพูดร้องเพลงภาษาอังกฤษตลอดเลยหนูแปลไม่ออก When two owls แปลว่าเมื่อ vowels vowel ก็คือสระเมื่อสระ2ตัวอยู่ด้วยกัน When two owls go walking เดินไปด้วยกันโอเค The first one ตัวแรกนี่คือ first one ตัวแรก does the talking แปลว่าตัวแรกพูดอย่างเดียวตัวที่2ไม่พูดโอเคและตัวแรกออกเสียงชื่อเขา and the first vowel says name และ vowel ตัวแรกบอกชื่อเขาคือชื่อ e นั่นเองแต่ปกติ e ออกเสียงเอ๊ะนะคะนี่ e ออกเสียง e เป็นชื่อเขาโอเคเพราะฉะนั้นอันนี้ออกเสียง e ฐานนี้ a ไม่ออกเสียงนะ e sh คราวนี้ sh นะคะมันจะเป็นเสียงใหม่ลูก sh พออยู่ด้วยกันเนี่ยมันจะเป็นเสียงที่ไม่มีมาก่อนเลยในภาษาอังกฤษครูแก้วนะเคยงงมากเลยภาษาอังกฤษไม่มีชอช้างเลยเนี่ยถามจริงมีแล้วนี่ไงแต่เกิดจากตัวหนังสือติดกัน2ตัวก็คือตัว sh ออกเสียงหอปากเลยโอเคนะแต่บางทีก็จะมีนะคะตัว ch ออกเสียงชอช้างเหมือนกันแต่มันจะสั้นกว่านะอันนี้ ch เสียง sh ออกเสียงjust like that เลยนะโอเคแต่ถ้าน้องๆยังงงๆอยู่ไม่เป็นไรเอาเป็นว่า sh มันคือออกเสียงชอช้างนี่แหละนะคะ now คราวนี้ผสมกันมีทั้งหมด3เสียงให้ผสม l e sh l ish leash leash เห็นไหมออกเสียงได้เลยแปลว่า leash ก็คือสายจูงนะ now ถ้าพอเป็นประโยคลองพูดตามสิคะ he's on the leash he's on the leash พูดตามอีกทีนะคะ he's on the leash well done อีกที leash คือสายจูงวันนี้สายจูงครูแก้วสีแบวมากสีชมพูพูดตามนะคะ the leash is pink พูดตามนะคะ the leash is pink well done เวลาพูดเป็นประโยคนะลูกคำศัพท์เป็นประโยคกับคำศัพท์เป็นคำเนี่ยพอมันออกเสียงจริงมันจะไม่เหมือนกันพอเป็นประโยคมันจะเบลนม้วนกลมไปอีกรอบหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเวลาเราฟังภาษาอังกฤษไม่เข้าใจเนี่ยไม่แปลกลูกนะก็ถ้าเจอครูฝรั่งบอก please speak slowly คือพูดช้าๆหน่อยไอฟังไม่ได้ยินนะให้บอกพูดช้าๆหน่อยได้หรือฟังครูแก้วไปเรียนให้หมดทุกคลิปนะลูกนะแล้วค่อยๆสะกดคำใครยังสะกดคำครั้งแรกไม่ได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกลูกนะครูแก้วเลยมีคลิปเป็นร้อยคลิปเพราะอะไรเพราะว่าน้องๆเรียน1คลิปนี้ไม่เข้าใจเรียนอีกคลิปหนึ่งคำศัพท์เปลี่ยนไปเรื่อยเรียนคำศัพท์ใหม่แต่ยังย้ำวิธีการเดิมผสมคำเหมือนเดิมตรงนี้แหละจะทำให้น้องๆเริ่มผสมคำเองได้และเริ่มร้องเพลงไปด้วยกันและเริ่มสังเกตอะไรที่เป็น ea โอ้โหครูแก้วค่ะออกเสียง e ง่ายมากคราวนี้อ่านหนังสือเก่งเลยโอเคนะคะสำหรับวันนี้ครูแก้วไปก่อนเจอกันใหม่คราวหน้าค่ะบ๊ายบาย